เสียงนี้คุ้นๆไหมครับเป็นเสียงอะไรกันเชื่อว่าหลายคนทายถูกแน่นอนนั่นก็คือเสียงนาฬิกาปลุกนั่นเองแล้วเคยสังเกตไหมว่าเสียงนาฬิกาปลุกเกิดเสียงขึ้นมาได้อย่างไรก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าเสียงคืออะไรเสียงคือพลังงานรูปหนึ่งที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุซึ่งเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงซึ่งเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆเหล่านี้ทำได้หลายวิธีเช่นการดีดการตีการเคาะการเป่าแล้วแหล่งกำเนิดเสียงแบ่งได้เป็นกี่ประเภทกันนะรอบๆตัวเราเสียงที่เราได้ยินมาจากแหล่งกำเนิดซึ่งแบ่งเป็น2ประเภทก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติเช่นเสียงฟ้าผ่าเสียงฟ้าร้องเสียงน้ำตกเสียงลมและแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นเสียงตีกลองดีดกีตาร์เสียงขุดเจาะถนนเป็นต้นซึ่งตัวกลางที่ยอมให้เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงเดินทางผ่านได้จะแบ่งเป็น3สถานะคือของแข็งของเหลวและก๊าซโดยตัวกลางของเสียงทั้ง3สถานะของแข็งจะเดินทางได้ดีที่สุดรองลงมาคือของเหลวส่วนก๊าซหรืออากาศเสียงจะเดินทางได้น้อยที่สุดซึ่งระดับความดังของเสียงมีหน่วยวัดเป็นเดซิเบลแล้วประโยชน์ของเสียงนั้นเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างในด้านการติดต่อสื่อสารเช่นวิทยุสื่อสารการโทรศัพท์การพูดคุยสนทนาด้านเกิดความบันเทิงเช่นเสียงเพลงและเสียงจากเครื่องดนตรีชนิดต่างๆหรือในด้านการประดิษฐ์เครื่องมือทางการแพทย์เช่นการฟังการเต้นของหัวใจเป็นต้น